เป็นอะไรคะวันนี้หมอนเล่นน้ำชั้นสูงเล่นน้ำอะไรคะ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะ แม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้เล่นน้ำทะเลเหรอคะ ว้าวมันออกที่ แล้วพี่นโมล่ะ นะครับสนุกมากค่ะสนุกมากเอาผมจะขอพูดให้ดูเดี๋ยวมาจุบก่อนจุบบอกเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆคะมาเที่ยวสนุก